ในช่วงกลางศตวรรษที่ 20 ราวปี 1968 กลางมหาสมุทรแปซิฟิกบนเกาะเล็กๆที่มีขนาดเพียง 21 ตารางกิโลเมตร พื้นที่เป็น1 ใน 3 ของเกาะแมนฮัตตัน สาธารณรัฐนาอูรู นี่คือประเทศที่รวยที่สุดในโลก ประชากรมีรายได้ต่อหัวสูงกว่าชาวอเมริกันถึง 4 เท่า เด็กๆเติบโตมาในบ้านหลังใหญ่ที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ผู้คนขับรถสปอร์ตราคาแพงและบินไปช้อปปิ้งต่างประเทศเป็นประจำแต่วันนี้นาอูรูกลับกลายเป็นดินแดนที่มีอัตราการเป็นโรคเบาหวานและโรคอ้วนสูงที่สุดในโลกประชากรส่วนใหญ่ว่างงานและพื้นที่กว่า 80% ของประเทศถูกทำลายจนกลายเป็นทะเลทรายหินนี่คือเรื่องราวของประเทศที่สูญเสียทุกอย่างและบทเรียนราคาแพงที่ทั้งโลกควรได้เรียนรู้ติดตามได้ในนาอูรูประเทศที่เคยรวยที่สุดในโลกครับ 1. เกาะแห่งความสุขสงบย้อนกลับไปในปี 1830 เรือสินค้าจอห์นบูหายสาบสูญในมหาสมุทรแปซิฟิกพร้อมกับนักโทษชาวไอริชนามว่าจอห์นโจนส์ที่หลบหนีการคุมขังจากเกาะนอร์ฟอล์กอาณานิคมทันทสถานของอังกฤษเรือนั้นไปหยุดลงที่เกาะเล็กๆซึ่งชาวยุโรปเรียกกันว่าเพรสซันไอแลนด์หรือเกาะแห่งความสุขสงบบนเกาะแห่งนี้มีชนพื้นเมืองอาศัยอยู่ราว 1,400 คนมาเป็นเวลากว่า 3,000 ปีพวกเขาดำรงชีวิตด้วยการทำประมงเพาะปลูกพืชและฝึกนกทะเลให้จับปลาแม้จะมีความขัดแย้งระหว่าง 12 เผ่าบ้างแต่ทุกคนต่างรู้ดีว่าการอยู่รอดบนเกาะเล็กๆกลางมหาสมุทรต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจแต่การมาถึงของจอห์นโจนส์ได้เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งเขานำพาอาวุธปืนและเหล้าเข้ามาบนเกาะก่อนที่จะถูกขับไล่ออกไปหลังจากสังหารชาวยุโรปอีก 12 คนผลจากการนำพาอาวุธและแอลกอฮอล์เข้ามานำไปสู่สงครามกลางเมืองที่ยาวนานถึง 10 ปีประชากรลดลงเกือบครึ่งจนกระทั่งจักรวรรดิเยอรมันเข้ามายึดครองและเปลี่ยนชื่อเกาะเป็นนาอูรูดังที่เรียกกันมาจนถึงทุกวันนี้ 2. การค้นพบที่เปลี่ยนชะตากรรมในปี 1899 ณ สำนักงานบริษัทแปซิฟิกไอแลนด์ในนครซิดนีย์พนักงานคนหนึ่งชื่ออัลเบิร์ต เอลลิสสะดุดตากับก้อนหินประหลาดที่ถูกใช้เป็นที่กั้นประตูหินที่เขาเห็นทุกวันเป็นเวลา 3 เดือนนั้นถูกบอกว่าเป็นเพียงซากไม้กลายเป็นหินจากเกาะนาอูรูแต่เมื่อเขาตัดสินใจนำไปวิเคราะห์ก็กลับพบว่ามันคือแร่ฟอสเฟตที่มีความบริสุทธิ์สูงที่สุดเท่าที่เคยพบมาความบังเอิญทางธรรมชาติที่สร้างขุมทรัพย์นี้เกิดจากการที่เกาะนาอูรูตั้งอยู่บนเส้นทางอพยพของนกทะเลและไม่มีสัตว์ผู้ล่าตามธรรมชาติทำให้นกนับล้านตัวแวะพักและทำรังที่นี่เมื่อเวลาผ่านไปหลายพันปีมูลนกหรือกัวโนที่มีสารอาหารจากปลาทะเลอันอุดมสมบูรณ์ได้ซึมลงไปในชั้นหินปะการังกลายเป็นแร่ฟอสเฟตที่มีความบริสุทธิ์สูงถึง 84%และการค้นพบนี้เกิดขึ้นในช่วงที่ทั่วโลกกำลังต้องการปุ๋ยธรรมชาติเป็นอย่างมากเพราะส่วนผสมพิเศษของไนโตรเจนและฟอสฟอรัสในมูลนกทำให้มันกลายเป็นปุ๋ยที่ดีที่สุดในโลกจนมีการประเมินว่าในยุคนั้นอาหารของประชากรโลกครึ่งหนึ่งมาจากการเพาะปลูกที่ใช้ปุ๋ยจากมูลนกการทำเหมืองแร่จึงเริ่มขึ้นอย่างรวดเร็วโดยต้องถากถางพืชพันธุ์และหน้าดินออกก่อนแล้วจึงค่อยขุดเอาหินฟอสเฟตออกไปสิ่งที่เหลือไว้เบื้องหลังคือผืนดินที่ไม่สามารถทำการเกษตรได้อีกต่อไป 3. ยุคทองของประเทศเล็กๆเมื่อนาอูรูได้รับเอกราชในปี 1968 และเริ่มควบคุมอุตสาหกรรมเหมืองแร่ด้วยตัวเองรายได้มหาศาลจากการขายฟอสเฟตในราคาตลาดโลกก็หลั่งไหลเข้าประเทศเฉลี่ยปีละกว่า$100 ล้านในปี 1975 ประชากรนาอูรูมีรายได้ต่อหัวสูงถึง$31,000 สูงกว่าชาวอเมริกันถึง 4 เท่าทำให้นาอูรูกลายเป็นประเทศที่รวยที่สุดในโลกในเวลานั้นความมั่งคั่งนำมาซึ่งวิถีชีวิตที่หรูหราเกินจินตนาการแม้จะมีถนนเพียง15ไมล์หรือ24กิโลเมตรแต่รถสปอร์ตและรถแลนด์โรเวอร์กลับกลายเป็นของใช้ทั่วไปในครอบครัวมีเรื่องเล่าขานถึงหัวหน้าตำรวจที่สั่งซื้อรถ Lamborghini สีเหลืองและพบว่าตัวเองนั้นไม่สามารถเข้าไปนั่งในรถได้รวมไปถึงเรื่องเล่าที่บอกว่าชาวนาอูรูเดินทางไปช้อปปิ้งที่สิงคโปร์ฟิจิและฮาวายโดยเช่าเหมาลำเครื่องบินรวยถึงขนาดที่ว่าบางคนถึงกับใช้ธนบัตร$50เป็นกระดาษชำระรัฐบาลจัดระบบสวัสดิการที่ครอบคลุมทุกด้านของชีวิตการศึกษาฟรีรวมไปถึงการเรียนต่อที่ออสเตรเลียการรักษาพยาบาลฟรีแม้จะต้องส่งตัวไปรักษาต่างประเทศค่าโทรศัพท์ค่าไฟฟ้าและค่าที่พักอาศัยก็ถูกอุดหนุนจนเหลือเพียงเดือนละ$5ไม่มีภาษีเงินได้และภาษีนำเข้าทำให้เนื้อสัตว์แช่แข็งจากออสเตรเลียมีราคาถูกกว่าซื้อที่ออสเตรเลียซิครับ
รัฐบาลรับประกันการจ้างงานโดยจ่ายเงินเดือนสูงแม้จะเป็นงานง่ายๆจนถึงปี 1998 นั้นมีเพียง 4% ของแรงงานทั้งหมดที่ไม่ได้ทำงานให้รัฐสำนวนพูดติดปากของชาวนาอูรูในยุคนั้นก็คือพรุ่งนี้ค่อยว่ากันซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงชีวิตที่ปราศจากความกังวลใดๆ 4. การบริหารที่นำไปสู่หายนะในขณะที่เงินไหลเข้าประเทศอย่างมหาศาลการบริหารจัดการกลับเต็มไปด้วยความผิดพลาดรัฐบาลทุ่มเงินหลายร้อยล้านดอลลาร์ไปกับการลงทุนที่ไร้ทิศทางทั้งอาคารสำนักงานโรงแรมรีสอร์ทอพาร์ตเมนต์และโครงการที่อยู่อาศัยในฟิจินิวซีแลนด์ฮาวายกวมออสเตรเลียซามัวและสหราชอาณาจักรนอกจากนี้ยังซื้อเหมืองฟอสเฟตในอินเดียและฟิลิปปินส์เพื่อขยายส่วนแบ่งตลาดสายการบินแห่งชาตินาโอรูที่มีเครื่องบินโดยสาร7 ลำสร้างความสูญเสียมหาศาลระหว่างปี 1975 ถึง 1987 ขาดทุนไปกว่า1 ใน 3ของรายได้จากฟอสเฟตทั้งหมดเครื่องบินมักบินโดยมีลูกเรือมากกว่าผู้โดยสารบางครั้งไม่มีผู้โดยสารเลยเพราะไม่มีใครอยากบินไปดูซากเหมืองฟอสเฟตกลางมหาสมุทรเส้นทางบินมักถูกเปลี่ยนแปลงกระทันหันเมื่อประธานาธิบดีต้องการเดินทางโรงแรมแกรนด์แปซิฟิกในฟิจิถูกซื้อมาแล้วปิดทันทีรอการปรับปรุงที่ไม่เคยเกิดขึ้นก่อนจะถูกขายทิ้งด้วยราคาขาดทุนมหาศาลการลงทุนที่แปลกประหลาดที่สุดก็คือการสนับสนุนละครเพลงในลอนดอนเวสต์เอนด์เรื่องความรักระหว่างเลโอนาร์โด ดาวินชีกับโมนาลิซาซึ่งต้องปิดฉากหลังจากแสดงได้เพียงสัปดาห์เดียวเพราะไม่มีใครชอบแทบไม่มีการลงทุนใดที่สร้างผลกำไรส่วนใหญ่ขาดทุนต่อเนื่องเป็นทศวรรษยิ่งไปกว่านั้นเมื่อมีการตรวจสอบพบว่าเจ้าหน้าที่รัฐและนักต้มตุ๋นต่างชาติได้ยักยอกเงินไปหลายร้อยล้านดอลลาร์ 5. วิกฤตที่หลีกเลี่ยงได้เมื่อเข้าสู่ทศวรรษที่ 1990 การส่งออกฟอสเฟตลดลงอย่างต่อเนื่องเพราะฟอสเฟตแทบจะหมดประเทศแล้วในต้นปี 2000 รายได้ลดลงเหลือเพียง 5% ของยุครุ่งเรืองแม้จะเป็นสิ่งที่คาดการได้มาเกือบ 50 ปีแต่นาอูรูกลับไม่ได้เตรียมพร้อมรับมืออย่างที่ควรแผนการที่วางไว้คือให้กองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติซึ่งควรมีมูลค่า 10,000 ล้านดอลลาร์เป็นที่พึ่งแต่เมื่อถึงปี 2004 กองทุนนี้เหลือเงินเพียง 40 ล้านดอลลาร์เท่านั้นด้วยระบบการจ้างงานภาครัฐที่ไม่เน้นทักษะความสามารถมาหลายทศวรรษทำให้แรงงานนาอูรูขาดความรู้และประสบการณ์ที่จำเป็นต่อการพัฒนาเศรษฐกิจรูปแบบใหม่เมื่อไม่มีทางเลือกรัฐบาลจึงหันไปหารายได้จากช่องทางที่ผิดจริยธรรมโดยประกาศตัวเป็นสวรรค์ภาษีและศูนย์กลางการธนาคารนอกระบบภายในกลางทศวรรษที่ 1990 นาอูรูอนุญาตให้ธนาคารต่างชาติกว่า 400 แห่งดำเนินการโดยไม่ต้องมีสำนักงานบนเกาะและไม่ต้องเก็บบันทึกข้อมูลใดๆในปี 1998 รองประธานธนาคารกลางรัสเซียถึงกับระบุว่าระบบธนาคารของนาอูรูเกือบทำลายเศรษฐกิจรัสเซียเมื่อมาเฟียใช้เป็นช่องทางลักลอบนำเงิน 70,000 ล้านดอลลาร์ออกนอกประเทศนอกจากนี้นาอูรูยังขายพาสปอร์ตทูตให้กับใครก็ตามที่ยินดีจ่ายเงินเพียงไม่กี่พันดอลลาร์รวมถึงผู้ต้องสงสัยก่อการร้ายจนสหรัฐอเมริกาต้องใช้กฎหมาย Patriot Act สั่งห้ามธนาคารอเมริกันทำธุรกรรมกับสถาบันการเงินของนาอูรูพร้อมขู่จะยึดเครื่องบินลำสุดท้ายของสายการบินแห่งชาติ 6. บทเรียนราคาแพงในเดือนมกราคมปี 2003 ระบบโทรคมนาคมของนาอูรูล่มสลายทำให้ประเทศถูกตัดขาดจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิงเว้นแต่จะมีเรือที่มีโทรศัพท์ดาวเทียมเข้ามาจอดที่ท่าและไม่สามารถส่งผู้ป่วยไปรักษาที่ออสเตรเลียได้ไม่มีเงินจ่ายเงินเดือนข้าราชการและเมื่อประธานาธิบดีกล่าวสุนทรพจน์ว่าประเทศกำลังจะล้มละลายและต้องการความช่วยเหลือฉุกเฉินก็ไม่มีใครได้ยินเสียงร้องขอนั้นผลพวงจากการบริหารที่ผิดพลาดปรากฏชัดเจนรายได้ประชาชาติลดลง 90% รายได้ต่อหัวเหลือเพียง 2,800 ดอลลาร์ 80% ของเกาะกลายเป็นที่ดินร้างอัตราการว่างงานพุ่งสูงถึง 90% เพราะรัฐบาลไม่มีเงินจ่ายเงินเดือนและเมื่อไม่สามารถจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ออสเตรเลียได้การรักษาที่ได้มาตรฐานก็กลายเป็นเรื่องหายากเครื่องบินลำสุดท้ายติดค้างที่ออสเตรเลียนานเป็นเดือนเพราะไม่มีเงินจ่ายค่าซ่อมบำรุงการนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงและสินค้าจำเป็นหยุดชะงักทุกวันนี้นาอูรูพึ่งพารายได้จากศูนย์กักกันผู้ลี้ภัยที่ออสเตรเลียจ้างให้ดำเนินการคิดเป็น 50% ของรายได้ประเทศหรือประมาณ 3,300 ล้านดอลลาร์ตั้งแต่ปี 2001 แม้จะถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างรุนแรงแต่นี่คือเส้นชีวิตเส้นสุดท้ายของประเทศ
นาอูรูในวันนี้ครองสถิติโลกทั้งอัตราการเป็นโรคเบาหวาน 40% และโรคอ้วน 71% และอายุขัยเฉลี่ยต่ำที่สุดในแปซิฟิกที่เพียง 64 ปี ถ้าย้อนกลับไปในปี 1962 องค์การสหประชาชาติเคยเตือนนาอูรูว่าภาพของความสงบสุขและความมั่นคงในตอนนั้นเป็นภาพลวงตามันคือสวรรค์จอมปลอมเพราะผู้คนที่แสนดีเหล่านี้ถูกครอบงำทั้งที่ความจริงสภาพที่มีความสุขในตอนนั้นไม่สามารถดำรงอยู่ได้ตลอดไปนาอูรูคือบทเรียนราคาแพงที่สอนว่าการสร้างชาติให้มั่งคั่งนั้นต้องการมากกว่าแค่เงินทองครับ